ความเคารพเทิดทูนในศาสนาของตัวเองไม่มีมันยากอยู่นะลูกความเคารพตัวนี้มันต้องสุดๆจริงๆมันจึงจะอยู่ได้อันนี้เพราะว่าจิตที่มันบริสุทธิ์นี้มันจะครอบไปหมดนะลูกเพราะความเคารพนี่มันไม่ได้เคารพแบบที่ทางโลกนะลูกมันเคารพแบบเทิดทูนเหนือเก้าเหนือกระหม่อมเทิดทูนตั้งแต่พระบรมศาสดาลงมาจนสงฆ์สาวกตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคตนั่นเพราะเป็นอันหนึ่งเดียวกันแล้วเป็นไปจะเป็นไปได้ยังไงเมื่อครูบาอาจารย์ไม่ได้บอกว่าเอาตัวนี้ให้มันต่ำกว่าก็แสดงว่าตัวนี้มาทีหลังพ่อแม่ครูไปนั่งภายหลังจะต้องเป็นผู้ที่ยังไม่ถึงมรรคถึงผลจึงไม่มีความคิดที่ระดับจะต้องบอกว่าอย่างนี้อย่างนี้หรือว่าอุปนิสัยขององค์ท่านเป็นอุปนิสัยธรรมชาติธรรมดาไม่ได้แตกฉานก็ยกไว้นะก็หม่อมก็หากมีนะลูกนะแต่นี้เราไปแล้วมันเป็นยังไงล่ะมันเป็นกระดาษอายก็เหมือนกับเรานี่เป็นลูกที่ไม่ดีเหมือนกับเรานี่ไปเหยียบหัวพ่อแม่ครูนะความอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ได้เปรียบตัวเองเหมือนพระคิริวนั่นพอคิดของพ่ออย่างนี้ลูกนะก็พระพุทธเจ้าบรมศาสดาของโลกนี่แม้แต่เทวดาเนี่ยที่เหาะมานี่ก็ต้องลงจากไกลแล้วก็ค่อยเดินเข้ามาแม้แต่หลวงปู่มั่นหรือสงฆ์สาวกนี่ก็ไม่เห็นว่าเทวดามาหาเรื่องหาไอ้การที่ทำลายยกเว้นมิจฉาทิฏฐิของเจ้ายักษ์ที่ทุบหัวพระสารีบุตรนันทยักษ์ที่ทุบหัวพระสารีบุตรฉะนั้นพวกมิจฉาทิฏฐิก็ใช่แต่ว่าพวกสัมมาทิฏฐินี่ไม่ใช่ธรรมดานะท่านเจ้าขนาดอยู่วัดหลวงตาลงลงห่างนี่ลงแล้วก็เดินเข้าไปเดินลงห่างแล้วก็เดินเข้าไปบางทีลงที่ตรงนอกวัดแล้วก็เดินเข้าไปเป็นฝูงไปด้วยความสง่างามไม่ได้เป็นเท่าเรือทลาเหมือนมนุษย์นี่เขาคือตำหนิพวกมนุษย์พวกเป็นเปรตเป็นผีในใจนี่นะลูกเพราะว่านี่มันจะต้องไม่มีพ่อแม่ครูไปบอกจึงเป็นลักษณะนั้นเมื่อพ่อไปบอกไม่ยังก็บอกว่าไม่มีใครบอกเลยว่างี้ก็ยกขึ้นปุ๊บปั๊บเลยแต่ผลสุดท้ายมันก็ต้องถึงระดับนั้นที่ระดับต้องยกขึ้นไปเก็บไว้รักษาไว้ให้ดีไม่ใช่ว่าจะเอาตรงที่จุดนี้เป็นทำอย่างนั้นต่อไปแล้วขึ้นไปข้างบนล่ะใช่ไหมล่ะทำไมหลวงตาจึงนั่งอยู่ที่ข้างล่างก็ด้วยเหตุว่าแม่ชีแก้วคือมารดาขององค์ท่านต้องเข้าใจนะในสมัยที่หลวงตามหาบัวเป็นไก่ที่อยู่ในโอวาทของแม่ไม่ใช่ว่าเป็นไก่ที่ไม่ได้อยู่ในโอวาทของแม่นะแต่ว่าจะดื้อกว่าตัวอื่นแค่นั้นเองแต่ว่าไก่ตัวนี้แม่แก้วแม่ชีแก้วนี่จะรักมากที่สุดเมื่อแม่ชีแก้วจะรักมากที่สุดหลวงปู่มั่นโพธิสัตว์โตทราบถึงการว่าผู้ที่รักมากที่สุดก็คือผู้ที่สามารถที่จะโปรดแม่ตัวเองได้เห็นหลวงตาจริงสามารถที่จะโปรดแม่ของตัวเองได้นี่เรื่องของเรื่องมันนี่ขอให้ลูกเข้าใจตัวนี้ด้วยนะลูกคือความรักมากนี่จะสามารถที่จะสอนกันได้หญิงรักชายผู้นั้นเป็นผู้ดีเป็นบัณฑิตสามารถที่จะสอนหญิงผู้นั้นให้เป็นผู้ดีเป็นบัณฑิตได้ชายที่รักหญิงอย่างสุดหัวจิตหัวใจหญิงผู้นั้นเป็นบัณฑิตก็สามารถที่จะสอนผู้ชายคนนั้นได้นี่ลูกต้องเข้าใจตัวนี้ด้วยคือมันก็ลูกศิษย์ลูกหาเคารพซึ่งครูซึ่งบาครูบาอาจารย์ก็สามารถที่จะบอกที่จะสอนได้แต่ถ้าว่านี่เรื่องของเรื่องมันลูกศิษย์ลูกหาไม่เคารพครูบาอาจารย์จะสอนเขาได้ยังไงไม่มีภูมิหมดภูมิที่จะสอนลูกศิษย์ลูกหาลูกต้องเข้าใจตัวนี้ด้วยมันต้องเข้าไปหมดนะลูกนะคือความรักจะทำให้คนเป็นคนดีอย่างนั้นพระพุทธเจ้าจึงเอาตัวนี้ก่อนเอาความรักความเคารพเทิดทูนตัวนี้ก่อนเป็นหลักวิชาในการสอนไม่ใช่ว่าเอาความชังเป็นหลักวิชาในการสอนเอาความรักให้ยึดตัวรักตัวเทิดทูนเหนือก้าวเหนือกระหม่อมเสียก่อนตัวนี้เมื่อเขารักเทิดทูนเหนือก้าวเหนือกระหม่อมแล้วสามารถสอนได้เหมือนกับพระรูปนั้นที่รักพระพุทธเจ้านั่งมองพระพุทธเจ้าบวชเพราะว่าเห็นสิริรักษ์เห็นหน้าตาเห็นกิริยาท่าทางการไปการมาของพระถาคตเจ้านี่คืองามที่สุดจนไม่มีใครที่จะงามเท่าในไตรโลกธาตุจึงตัดสินใจบรรพชานั้นไม่ทำอะไรเราแต่ละวันที่ต้องวัดนั่งอยู่ใกล้ๆมองงั้นแหละเจ้านั้นโอ้สิริโฉม
ที่มันงามอะไรขนาดนั้นนะพุทธเจ้าพระองค์ทรงทราบดีจะเทศไปไหนก็ไม่ยอมไปกับเจ้านี้นะคนสุดท้ายพระองค์ก็เลยดูด่าว่ากล่าวดูด่าว่ากล่าวก็เลยเสียใจว่าคนที่ตัวเองรักเนี่ยดูด่าว่ากล่าวตัวเองจึงตัดสินใจที่จะไปโดดหน้าผาตายพระรูปนี้พุทธเจ้าก็ทรงเช่าอุปนิสัยที่ดีจึงตัดสินพระทัยเขาไปโปรดไปบอกพอไปเรียกว่าเรียกนี่ได้ยินเสียงพระตถาคตจะหยุดเลยนะลูกนะคือความรักเทิดทูนแต่มันเป็นรักแบบอีกแบบหนึ่งนั่นที่เรื่องรักแบบผู้มีกิเลสนั่นที่มันรักแบบนั้นนะมันไม่ใช่รักแบบผู้ที่สิ้นกิเลสนะมันรักแบบไปเชิงไปนั้นด้วยเพราะในอดีตแต่ชาตินี้ลูกต้องเข้าใจนะว่าผู้ชายนี้ก็เป็นผู้หญิงมาก่อนผู้หญิงก็เป็นผู้ชายมาก่อนหมุนเวียนไปในการเวียนว่ายตายเกิดลูกต้องเข้าใจให้มันถึงพลิกถึงขิงของหลักคำสอนด้วยไม่ใช่ว่าจะเข้าใจเพียงผิวเผินเรานี่ก็เคยเป็นผู้หญิงมาก่อนทำนองนี้ผู้ชายก็เคยเป็นผู้หญิงมาก่อนผู้หญิงก็เคยเป็นผู้ชายมาก่อนหมุนเวียนเปลี่ยนไปไม่มีที่สิ้นสุดก็เพราะว่าสร้างบาปหามนั่นเราต้องเข้าใจเรื่องนี้แล้วเจ้านั้นก็เคยเป็นภรรยาของสิทธัตถกุมารในการเวียนว่ายตายเกิดสร้างบุรีมาก่อนไงเหมือนกันกับการเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็มีความปฏิพัทธ์รักใคร่แบบชู้สาวอย่างนั้นเมื่อถ้าจะพูดถึงภาษาของทางโลกเขาก็บอกว่าเป็นกระเทยพระกระเทยแต่ความจริงมันไม่ใช่มันมีจิตปฏิพัทธ์รักใคร่ตัวนั้นเป็นเชื้อเดิมมาตั้งแต่ในอดีตเนี่ยอย่างถ้าจะพูดถึงเนี่ยหรือว่าพระองค์ใช้ตัวนี้เป็นการบัญญัติพระวินัยโดยห้ามพระกระเทยบวชในศาสนาของพระองค์มันก็หากมีดูก็หากเป็นไปหมดนั่นแหละอันนี้ยกไว้นะก็กระหม่อมหากไม่ประมาทพ่อแม่ครูซึ่งเป็นศาสดาของตัวเองที่เคารพเทิดทูนเนื้อเก้าเนื้อกระหม่อมจอมขวัญแม้ชีวิตก็สามารถที่จะละเพื่อศาสดาของตัวเองได้นี่พ่อจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้เมื่อพระมีความเคารพเทิดทูนในศาสดาการเดินทางที่จะเข้าสู่เมืองพระนิพพานจึงเป็นไปได้อย่างรวดเร็วแต่ถ้าพระรูปไหนไม่มีความเคารพเทิดทูนในศาสดาของตัวเองพระรูปนั้นก็จะเดินทางเข้าสู่เมืองพระนิพพานล่าช้าที่สุดเพราะอาศัยศรัทธาธิกะนั่นศรัทธาธิกะตัวนี้ก็จะสามารถที่จะทำลายอาสวะให้อันตรธานหรือให้ตายไปเป็นบางส่วนคือเผากิเลสเป็นในบางส่วนถ้าจะพูดถึงตามตำรามีความศรัทธาเพียงตัวเดียวอินทรีย์ก็แก่กล้านั่นถ้าไม่มีความศรัทธาอินทรีย์จะไม่แก่กล้าโดยประการทั้งปวงเพราะอินทรีย์5พละ5เอาศรัทธาขึ้นก่อนนั่นลูกต้องคิดอย่างนี้ลูกนั่นไม่ใช่ว่าเรานอกลู่นอกทางนอกธรรมนอกวินัยจะทำอะไรขึ้นแล้วก็เอาธรรมเอาวินัยเป็นใหญ่เอาธรรมเอาวินัยเป็นใหญ่ไม่ใช่ว่าจะเอาเปรตเอาผีออกมาอวดโลกอวดสงสารอวดกันเองอวดสำนักงานอวดสำนักนี้อวดครูบาอาจารย์ของตัวเองแล้วทำไมจึงไม่อวดธรรมอวดวินัยทำไมจึงไม่อวดพระพุทธเจ้านั่นก็เลยไม่ลงไข่นี่คือเรื่องนี้ดูนั่นว่าตัวเองเลือดตัวเองประเสริฐเหลือที่เขากล่าวเขาไหว้พอไม่ครูจะไหว้เนื้อก็เนื้อกระหม่อมนะนี่เราไม่ประมาทใครนี่ยกธรรมยกวินัยขึ้นนะคือร่ำภาษาก็ตามเราก็เอาธรรมเอาวินัยไม่ใช่หรือนั่นแม้เป็นพระอรหันต์แล้วก็ตามก็ต้องเอาธรรมเอาวินัยไม่ใช่หรือนั่นพระพุทธเจ้าตรัสแต่สงฆ์ถ้าพวกเธอไม่รักษาใครจะรักษานั่นแม้แต่พระอรหันต์ในสมัยพุทธกาลนี่ผิดก็ต้องพากันเวลาพระอรหันต์นี่ผิดพระวินัยสงฆ์ก็ต้องมาสวดสติถ้าจะพูดถึงมันก็มีในหลักคำสอนทั้งหมดเลยให้เธอรักษาสติซะเด้อพึงรักษาสติให้ดีนะต่อไปจะทำอีกน้องนี่แหละไม่ได้แสดงอาบัติว่าอาหังอาวุโสอาหังพันเตไม่มีตัวนั้นนะคือให้สงฆ์คือคณะสงฆ์คือมา4 รูปพระอรหันต์รูปนั้นเข้าพนมมือและกล่าวต่อสงฆ์ว่าข้าพเจ้าชื่อพระกอพระขอได้ทำตัวนี้ผิดพระพุทธเจ้าให้คะแนนแล้วว่าพระรูปนี้เป็นพระอริยบุคคลชั้นสูงสุดคือพระอรหันต์สงฆ์ก็ต้องใช้อำนาจสงฆ์4 รูปแล้วก็บอกว่าพึงสำรวจระวังต่อไปนะมีสติต่อไปนะแค่นั้นไม่ได้แสดงอาบัตินี่คือพ่อศึกษาหาความรู้จริงแค่ไหนก็อย่าเชื่อในอ้างตำราแต่ก็อาศัยตำราถ้าไม่มีตำราเราก็บวชไม่ได้นั่นถ้าไม่มีตำราก็จะรู้จักนรกรู้จักสวรรค์ได้ยังไงถ้าไม่เชื่อตำราเลยจะเชื่ออะไรล่ะไม่ใช่ว่าพวกเราเป็นเปรตเป็นผีนะดูเชื่อเลยมันก็ไม่ได้อีกก็ได้เห็นว่าตำรานี่2,500 กว่าปีใครเป็นคนที่เสริมเติมแต่งอีกถ้าเชื่อตำราเลยอีกก็แสดงว่าเราโง่นั่นก็เพราะว่าเราไม่ได้เห็นไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงที่แท้ที่พระเจ้าทรงบัญญัติพอพระเจ้าเข้าสู่เมืองพระนิพพานนั่นสงสารว่าเข้าสู่เมืองพระนิพพานแล้วก็ฟังหูไว้หูที่พระเจ้าบอกว่าอย่าเชื่อเรื่องตำราก็ตัดในสมัยพุทธกาลตั้งแต่ที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนม์อยู่แต่ไม่ได้ตัดว่าอย่าเชื่อตัวนี้กับต่อหน้าของผู้ที่ฟังธรรมขั้นสุดๆพระองค์เพียงแต่ตัดว่า
เราตถาคตเทศอยู่เดี๋ยวนี้อย่าพึงเชื่อนะแล้วแต่ก็อย่าพึงค้านนะพระองค์รู้ทราบคือทราบว่าเมื่อภายภาคหน้าต่อไปเนี่ยจะมีผู้ที่นำหลักคำสอนของพระองค์ที่ออกมาเผยแผ่นั้นตีความไปโน่นตีความไปนี่จะลึกก็มีอาการผิดเพี้ยนไปบ้างพระองค์จึงตัดอย่างนั้นอย่างนั้นเมื่อพระองค์ตัดอย่างนั้นปั๊บผู้ที่เคารพเทิดทูนจึงนำตัวนี้มาจดจารึกไว้ที่เรียกว่ากรรมสูตรเพื่อต้องการให้สัตว์โลกนี่มีปัญญาในการเชื่อเพราะพระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าเชื่อโดยที่เราตถาคตแสดงอยู่อย่างนี้พวกเธอก็อย่าพึงเชื่อพึงนำหลักคำสอนที่เราตถาคตแสดงไปเพื่อปฏิบัติถูกสมควรเชื่อก็ค่อยเชื่อไม่สมควรเชื่อก็ไม่ต้องเชื่อนั่นก็เอาตัวนั้นเป็นเครื่องวัดเลยนะลูกนะไม่ใช่ว่าเราจะเชื่อเลยหรือจะค้านเลยในหลวงปู่เทศตลอดหลวงปู่ก็พูดเสมอว่าอย่าเพิ่งเชื่อเรานะที่เรารู้เราเห็นนี่เรารู้เราเห็นของเราอย่างนี้เราก็พูดอย่างนี้ในภาคปฏิบัติแต่ก็อย่าเพิ่งค้านนั่นให้ใช้สติใช้กำลังใช้ปัญญานึกตึกตองดูถ้าสมควรเชื่อพวกเธอค่อยเชื่อถ้าไม่สมควรเชื่อพวกเธอก็ไม่ต้องเชื่อถ้าจะพูดถึงคำสอนแต่ละบทแต่ละบาของพระพุทธเจ้านี่ส่งผลให้พวกเรามีปัญญานะลูกนะปัญญาจะเกิดไหมนี่ถ้าปัญญามันไม่เกิดมันก็ฟังทำไม่เป็นฟังจากวันนี้ถึงวันตายมันก็ไม่เกิดเพราะฟังไม่เป็นฟังแล้วไม่ใช่ว่าทิ้งฟังแล้วก็เอานำไปนึกตึกตองเหมือนหลวงตามหาบัวฟังเทศหลวงปู่มั่นภูริทัตโตฟังแล้วก็ไปนึกตึกตองมีคนนำทำที่เราแสดงเอาไปนึกไปตึกไปตองอยู่หรือเอากับผมตึกตองนึกตลอดแต่ก็กับผมนึกไม่ออกว่าจุดนี้เป็นอะไรขอรับขอให้พ่อแม่ครูทรงแนวทางให้ก็กับผมด้วยหลวงตามหาบัวท่านนึกตึกตองไปเรื่อยๆแล้วท่านก็เข้าใจเองนะท่านมหาถ้าฟังแล้วทิ้งความฉลาดแหลมจะไม่เกิดนะลูกนะฟังแล้วนึกตึกตองอยู่จุดนั้นแหละจุดเดียวนั่นแหละก็เหมือนหลวงปู่พิจารณาทำอยู่จุดเดียวตั้งแต่ที่หลวงปู่เป็นฆราวาสอันนี้เป็นอะไรนะอันนี้เป็นอะไรนะเนี่ยจุดนี้มันเป็นอะไรมันจึงเป็นแบบนี้ที่พระพุทธเจ้าทรงตัดอย่างนั้นทรงตัดอย่างนี้ในสมัยก่อนนี้หลวงปู่ไม่ทราบหลวงปู่จะพูดตามความงี่เง่าเลยนะลูกนั่นเพราะว่าตอนนั้นเราศึกษาความรู้นิดหนึ่งแต่จิตมันไม่สามารถที่จะเข้าไปถึงในพุทธการได้เลยมีความรู้สึกว่ามันไกลเกินเอื้อมไกลเกินฝันความรู้สึกของพ่อก็เป็นอย่างนี้เพราะว่านี่2,500 กว่าปีความรู้สึกในสมัยที่เป็นฆราวาสก่อนที่จะปฏิบัติธรรมนะลูกนะห่างกันราวฟ้ากับดินทำไมมันไกลอักโขเรื่องราวต่างๆก็คงจะจืดจางไปไม่มีแล้วละถ้ามีทำไมพระจึงทำอย่างนี้นี่เริ่มใหม่ๆถ้าไม่ได้จีพระประวัติหลวงปู่มั่นนี่หลวงปู่คงไม่ลงปัจจุบันนะลูกต้องเข้าใจนะเอาใกล้ๆนี่แหละเพราะว่าในสมัยพุทธกาลเรายังไม่เห็นหลวงปู่มั่นนี่แหละเห็นก็คือเห็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นแล้วก็เห็นบริการหลวงปู่มั่นมาลงหลวงปู่มั่นอันที่จริงพ่อไม่ได้ลงในสมัยพุทธกาลตั้งแต่ที่พ่อโสสุโธเป็นโสไตนะพ่อไม่ได้ลงในสมัยพุทธกาลนะพ่อลงหลวงปู่มั่นอย่างเดียวเลยนะหลวงตาบัวพ่อก็ยังไม่ได้ลงนะลูกนะเริ่มได้จริงๆหลวงปู่ชอบหลวงปู่ขาวหลวงปู่อะไรพ่อก็ยังไม่ลงนะลูกพ่อลงหลวงปู่มั่นเพียงองค์เดียวรูปเดียวแค่นั้นนะนี่พ่อพูดตรงๆเลยภาษาพระที่โง่ๆนี่หรือโยมที่โง่ในสมัยนั้นคือพ่อไม่ได้ลงพระพุทธเจ้าหรือไม่ได้ลงสงฆ์สาวกไม่ได้ลงหลวงตาบัวเลยไม่ลงใครนะลูกคือพ่อลงหลวงปู่มั่นโดยถ่ายเดียวนะเมื่อพ่อลงหลวงปู่มั่นโดยถ่ายเดียวพ่อจึงตัดสินใจประพฤติปฏิบัติเมื่อตัดสินใจปฏิบัติมันค่อยซึมเข้าไปลึกเข้าไปเรื่อยๆลึกเข้าไปเรื่อยๆถึงใจนั่นเมื่อมันถึงใจแล้วถึงทราบด้วยความเคารพเทิดทูนในพระพุทธเจ้าเพียงพระองค์เดียวมันเป็นของมันเองลูกนะตั้งแต่เดิมจริงๆไม่ใช่เลยศึกษาไปมันถอยออกมาศึกษาไปมันถอยออกมาเพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันไกลเกินเอื้อมไกลเกินฝันเดินไม่ถึงแน่นอนแต่จู่ๆก็ได้มีนี่แหละที่ว่าคนที่เป็นหลานของหลวงพ่อกำพองติโสนั่นแหละตอนนั้นบวชอยู่ไงตอนนี้วัดสึกขาลาเพศแล้วเอาหนังสือจากวัดหลวงปู่กำพองติโสหนังสือชีวัดประวัติหลวงปู่มั่นมาเขาก็เลยไปพอดีไปกราบพ
พระรูปนี้ละพระรูปนี้ก็เลยเอาหนังสือหลวงปู่มั่นให้ครั้งแรกในชีวิตนะลูกนั้นนี่ก็ถึงลงหลวงปู่มั่นอย่างถึงใจขนาดนั้นนะลูกนะไม่ใช่ว่าไปลงพระพุทธเจ้าพระสงฆ์สาวกนะเพราะว่ามันไกลเกินเอื้อมแต่เมื่อลงหลวงปู่มั่นปุ๊บประพฤติปฏิบัติปั๊บมันก็ค่อยซึมเข้าไปมันก็จนถึงใจเมื่อมันถึงใจแล้วจึงหมอบกราบขอขมาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ทีหลังเพราะเรางี่เง่าเองมีหน้าลูกแสนโลกจึงหลงโลกหลงทางการปฏิบัติจึงย่อหย่อนเพราะว่าขาดความศรัทธานี่เองเพราะจะพูดอย่างนี้เลยนะลูกนะใครจะว่ายังไงก็ตามถ้าความศรัทธาไม่เกิดล้านภาษาก็ตามอย่าว่าแต่พระธรรมดาเลยลูกนะอย่าว่าแต่พระธรรมดาร่ำเรียนอย่างสุดๆถึงล้านภาษาก็ตามหรือเรียนทั้งปริยัติสุดๆแม้บวชมาล้านภาษาก็ตามไม่มีทางเพราะอินทรีย์ไม่แก่กล้าแน่นอนไม่สงสัยตัวนั้นเพราะเราเป็นมาก่อนเรื่องนี้ไงนั้นการที่จะเอาธรรมะของพระเจ้าออกสอนนี่มันไม่ใช่ธรรมดาเพราะก็ถึงว่าพ่อท้อยังไงลูกนี่ท้อสุดๆเลยไงอย่างนี้จะเอายังไงจึงจะสามารถที่จะทำลายเปรตผีในใจของชาวพุทธเราได้เท่าที่จะทำได้เพียรร้อนความเพียรเป็นเหตุเผากิเลสให้เล่าร้อนกิเลสในใจของสัตว์โลกเนี่ยมันเป็นไอ้กุยข้างถนนมันไม่ใช่ผู้ดีแต่มันมีความรู้สึกว่ามันเป็นผู้ดีจำเป็นต้องเอาทำที่เผ็ดร้อนดุเด็ดขนาดนั้นมันจึงจะสามารถที่จะหมอบราบคาบได้เนี่ยเราก็ประพฤติปฏิบัติของเรามาแบบนี้ไงถ้าเราไม่ได้ประพฤติปฏิบัติมาแบบเผ็ดร้อนลูกมันก็แสดงธรรมแบบเผ็ดร้อนไม่ได้ลูกต้องเข้าใจด้วยถ้าได้แสดงธรรมธรรมดานี่พ่อจะอึ้งอั้งอุ๊บอับนะพ่อนี่นะแต่ถ้าแสดงปฏิปทาของตัวเองนี่โหมันยังไงลูกความรู้สึกมันก็อยู่ในเหตุการณ์นี่ทำนองนี่แหละมันก็สัตว์โลกมันหูหนวกตาบอดนี่มีความรู้สึกอย่างนั้นนี่พ่อเป็นอย่างนี้นะลูกนะพ่อพูดตรงๆเลยนะพูดให้ลูกให้หลานฟังพูดถึงว่าเรายิ่งเง่าของเราเจตนาเรานี่เราไม่ได้ว่าเราเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาก่อนมือเราเคารพที่ว่าเราเคารพหลวงปู่มั่นแค่นั้นเองแต่เมื่อปฏิบัติตามนั้นมันกลับถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นั่นแหละถ้าพูดถึงว่าพระพุทธเจ้าปั๊บก็หลวงปู่มั่นปั๊บทำนองนี้นะพระสงฆ์พระธรรมปั๊บก็หลวงปู่มั่นปั๊บพระสงฆ์ปั๊บก็หลวงปู่มั่นปั๊บทำนองนี้มันเข้ากันเป็นอันหนึ่งอันเดียวมันเป็นท่าเดียวกันลูกเข้าใจไหมว่ามันเป็นท่าเดียวกันมิหน้าลูกมันเป็นอย่างนี้แต่ว่าทำไมพ่อจึงระลึกไม่ได้ว่าพ่อเป็นอะไรกับหลวงปู่มั่นและไม่มีเทวดาตนไหนมาบอกเราเลยเขาก็ไม่ได้ว่าแล้วเขาก็เงียบไปเขาก็เงียบไปนี่ก็มีแค่ว่าวันที่ฝันนะที่ว่าทำไมเราจะมีความรักเคารพเทิดทูนแม่จีแก้วเหมือนแม่นะไปเห็นภาพมองดูอยากไปเป็นนอนหนุนตักเหมือนเด็กนี่แหละมันเป็นอะไรวะก็นึกติดตองก็ไม่พูดละมาเรื่อยๆก็จนถึงวัดได้ผ่านไปอ่านมาได้เข้าไปหาเยี่ยมแม่แยงเรื่อยๆนั่นแหละมันจึงส่งผลออกมาอ๋อมันเป็นเหตุของมันอย่างนี้เองเมื่อทราบแล้วนั้นมันจึงตัดสินใจนั่นแหละเพราะเราจะทำหน้าที่ลูกที่ดีนั่นแม่อันที่จริงเนี่ยในสมัยเป็นไก่เนี่ยลูกต้องเข้าใจได้ว่าไก่ก็ตามลิงก็ตามพวกวัวพวกควายพวกหมูพวกหมาหรือมนุษย์ก็ตามการรักลูกก็จะมีการลำเอียงไม่ได้เสมอไปหมดนะลูกต้องเข้าใจนะเพราะว่าเมื่อจะเป็นแม่หรือเป็นพ่อเป็นอะไรก็ตามหากมีกิเลสแฝงอยู่ในใจเชื้อที่เป็นมาด้วยลูกที่เคยเป็นศัตรูกันตั้งแต่สมัยในอดีตชาติมันก็มีความเกือบแกงระแวงสงสัยกันอยู่หรือคือความไม่พึงพอใจกันอยู่มันจะไม่เสมอกันเหมือนจิตอรหันต์นะลูกต้องเข้าใจด้วยเพราะว่าเป็นโลกิยะหาความเที่ยงไม่ได้ไงหรือก็จะเถียงนั่นเพราะก็จะถามอย่างนี้เหมือนกันใครจะเถียงเราถ้าคนนั้นเถียงก็แสดงว่าเป็นสิบปฏิปทาก็แค่นั้นนะลูกนั่นก็ทำวินัยมีอยู่นั่นและก็ต้องปฏิบัติให้มันถึงตรงนั้นด้วยตรงที่ความบริสุทธิ์ของจิตเกิดหากแม้นยังไม่ถึงมรรคถึงผลขั้นสูงสุดแต่ก็เห็นจิตบริสุทธิ์เสียก่อนก็จะเข้าใจนั่นไม่ใช่ว่ามันจะเป็นบ้าเป็นบอกันฉะนั้นเวลาที่ฝันว่าได้เป็นลูกของแม่ชีนั่นเราก็เลยมาพิจารณาแต่ตองดูว่าแล้วทำไมแม่เราจึงทิ้งเราแม่บอกว่าจะไปกินห้ามไปกินตัวนั้นมันเป็นยาพิษแม่ก็บอกอยู่แม่ก็เฉยแต่ทำไมแม่จึงไม่วิ่งตามแล้ว
เอาจะงอยคีบลูกหรือคาบลูกให้คืนมาพ่อนึกถึงตองของพ่อนะหรือว่าความเผลอเรอหรือว่าลูกที่อยู่ตรงนี้หลายตัวความเผลอเรอหมายถึงว่าไม่คิดว่าลูกจะไปไงแม่รักลูกเสมอกันมันก็เป็นไปไม่ได้ตัวนี้พ่อจะค้านเลยเป็นไปไม่ได้เลยก็เพราะว่าคนที่มีกิเลสอยู่ย่อมมีการลำเอียงนั่นลูกเข้าใจไหมหรือเขาจะค้านหลวงปู่ก็พูดได้ว่าพ่อกับแม่รักลูกเสมอกันพูดเป็นสมมุติได้ก็ต้องการให้สัตว์โลกเข้าใจว่าบุญคุณของพ่อแม่เลิศประเสริฐที่สุดจนประมาณไม่ได้ไม่สามารถที่จะทดแทนบุญคุณของพ่อเป็นพ่อผู้เป็นแม่ได้นั่นยกเว้นใครที่จะสามารถบรรพชาด้วยความเคารพคือเคารพในธรรมในวินัยเคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วรักษาศีลให้บริสุทธิ์พุทธผ่องหากแม้นแม่ตกอยู่ในโลกขุมไหนพ่อตกอยู่ในโลกขุมไหนบุญปะหาบุญมหากุศลของผู้เป็นพ่อผู้เป็นลูกก็จะถึงผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ถ้าพ่อแม่ยังระลึกถึงลูกอยู่ยกเว้นแม่เป็นมิจฉาทิฏฐิเหมือนแม่ของพระโมคคัลลาคันไม่ได้เลยนะลูกอันนี้พ่อพูดให้ลูกหลานฟังมันคันกันไม่ได้อะแล้วเขาจะมาคันเรานี่โอ้ก็แสดงว่ามันเป็นเปรตเป็นผีล่ะไม่ได้ว่าเป็นพระหรือเป็นอุบาสกปฏิการนะลูกนะมันเป็นเปรตเป็นผีทางนั้นมันเป็นสิบพระเถรวทัตทางนั้นนะเพราะว่าธรรมวินัยมีอยู่นะลูกนะคนที่ลำเอียงมันก็จะลำเอียงอย่างนี้ต่อไปต่อชาตินี้มีที่สิ้นสุดแล้วจะให้บอกว่าแม่รักลูกเสมอกันพ่อรักลูกเสมอกันนี่เป็นไปไม่ได้รักคนนี้เป็นอย่างอีกแบบหนึ่งรักคนนี้เป็นแบบหนึ่งนั่นและก็รักแบบเปรตแบบผีก็มีพ่อกับแม่พ่อแม่เป็นเปรตเป็นผีก็มีนั่นพ่อกับแม่จับลูกให้พ่อเลี้ยงข่มขืนก็มีนั่นพ่อกับแม่ฆ่าลูกก็มีนั่นไหนจะเสมอกันคำพูดของสารโลกมันพูดได้นั่นจะไม่ลูกนั่นผู้ที่เสมอกันก็คือจิตอรหันต์นั่นมีพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกหรือจะค้านอีกนั่นไม่มีเป็นไปไม่ได้ที่พ่อแม่จะรักลูกเสมอกันกฎพระไตรลักษณ์ญาณยังอยู่นะลูกนะอนิจจังทุกขังอนัตตาโลกิยะนะลูกนะลูกต้องเข้าใจด้วยไม่งั้นพ่อจะข่มขืนลูกเหรอนั่นแม่จะฆ่าลูกเหรอเอาตัวนี้เป็นเครื่องวัดเลยไม่มีการค้านนะลูกนะเอาธรรมของพระเจ้าเป็นเครื่องวัดนี่พ่อเทศให้ลูกหลานฟังเอาความจริงออกพูดนี่แหละอย่างนั้นเมื่อใครมานี่จึงได้ฟังธรรมให้มันตรงเข้าสู่หัวใจเลยนะมันง่ายดีนะไม่จำเป็นต้องอ้อมค้อมอะไรมากมายนะเพียงแต่อุปมาบางสิ่งบางอย่างให้มันตรงและให้มันถึงใจตรงใจและถึงใจจุดนั้นมันจึงจะได้ผลในการฟังธรรมอย่าไปคิดว่าเผ็ดร้อนหรืออย่าไปคิดว่าดุเด็ดหรืออะไรคิดว่านี่คือความจริงอย่าไปคิดระบาดระแวงว่าเราเทศผิดหรือใดๆนี่คือความจริงนั่นเอาความจริงวัดกันไปเลยพอใจฟังก็ฟังไม่พอใจฟังก็คือไม่ต้องฟังไม่งั้นธรรมะไม่สามารถเข้าสู่ที่ใจได้นะลูกนะต้องให้มันดุเด็ดเผ็ดร้อนเข้าไปเรื่อยๆความเพียรเป็นเหตุเผากิเลสให้เราร้อนฟังพระสูตรนี้ที่ลูกนะอย่างนั้นเวลาที่หลวงปู่ล้มลุกคุกขันหรือสละเป็นสละตายในภาคปฏิบัตินี่หลวงปู่จึงใช้ตัวนี้ตลอดความเพียรเป็นเหตุเผากิเลสให้เราร้อนเดี๋ยวนี้มันถูกหยุดมันแล้วมันจึงสู้กันตอนนี้ใครดีละใครดีใครอยู่ละใครไม่ดีก็ล่วงละสติต้องอยู่กับตัวตลอดร่างกายจะสะท้านหวั่นไหวจะแตกเป็นเตียงคอจะขาดแขนจะขาดหรือขาดไปเลยคือพังไปเลยไงแต่ตัวรู้จะต้องไม่พังเมื่อรู้ตัวว่าเกิดเมืองฟ้าเมืองแผ่นเมืองแผ่นที่ไหนก็ภาวนาละกิเลสที่นั่นไม่กลับมาโลกนุษย์อีกถ้ากลับมาโลกนุษย์แสดงว่าเราไม่ใช่ศิษย์พระถาคตเจ้านี่คือความอาจความหาญระดับนั้นเรียกว่าศรัทธาธิกะโหสมบูรณ์บริบูรณ์เป็นอาจารย์ศรัทธาเต็มภูมินะลูกนั่นน่ะหากบานนั้นมันก็ยังมีลำเอียงอยู่จนถึงขั้นสูงสุดในจิตอรหันต์ของพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกโน้นพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกจึงไม่ลำเอียงนอกนั้นอย่าว่าแต่ลูกธรรมดาในลูกนั่นลูกที่เราถนอมความเกลี้ยงขนาดนั้นก็ตามหากถึงบางสิ่งบางอย่างมันก็ยังลำเอียงเท่าเก่ามันเป็นไปไม่ได้ใจเขากับใจเราไม่ได้แตกต่างกันระหว่างหญิงและชายไม่แตกต่างกันโดยเด็ดขาดนี่พ่อพูดให้ลูกหลานฟังอย่างนั้นเวลาธรรมะของพ่อออกมันจึงไม่เหมือนหมูจึงดุเด็ดเผ็ดร้อนเข้าสู่ที่ใจให้และให้ถึงใจโดยถ่ายเดียวนั่นจะพากันร้องหรือร้องไห้ร้องห่มร้องไห้เลยก็เอาความจริงพูดนี่เหมือนกับพูดกับแม่เมื่อวานนี้สิ่งที่เลวทรามออกไปว่าดี
สิ่งที่ดีกับว่าไม่กับว่าเลวทรามและถ้าเราไม่กล้าใครจะกล้าถ้ามีผู้ที่หาเรื่องมาทำร้ายทำลายเราก็แสดงว่าเป็นศีลพระเทวทัตเราก็ปล่อยไปตามกรรมของเราพอเราถือว่าพ่อเราศาสดาเราเลิศที่สุดไม่ใช่พระเทวทัตและศีลพระเทวทัตเลิศนั่นถ้าเราจะตายเราก็ตายกับพ่อเรานี่คือพุทธเจ้าสิ่งที่ดีออกไม่ได้ก็ไม่รู้ไปที่ลูกนั่นจะออกได้สิ่งที่เลวก็ออกไปที่พวกเวรพวกผีเต็มโลกเต็มท้องสารไหนว่าศาสนาเจริญนั่นพ่อพูดเมื่อวานนี้ไงไหนล่ะศาสนาเจริญพวกลูกหลานที่มากราบนี่รู้ไหมล่ะเห็นไหมล่ะไหนล่ะมันเจริญที่ไหนเจริญที่วัดวาอารามที่ว่าเจดีย์ใหญ่ศาลาใหญ่โบสถ์ใหญ่อย่างนี้เหรอนั่นเจดีย์ใหญ่โบสถ์ใหญ่แล้วมีคนเข้ามาทำบุญมากนี่เหรอเจริญแล้วทำแล้ววินัยเหรอเจริญไหมพ่อก็จะถามมันถูกพูดอย่างนี้เมื่อวานนี้จะถามเหมือนกันถามทุกคนในทั่วโลกนี่แหละที่เป็นชาวพุทธแล้วทำวินัยเจริญไหมนั่นพ่อจะถามอย่างนี้พวกเธอมีความเคารพเทิดทูนในศาสนาของตัวเองไหมหรือว่าปั้นรูปขึ้นเพื่อกราบเพื่อไหว้เพื่อหาอยู่หากินพ่อจะพูดอย่างนี้เลยเคารพไหมถ้าเคารพแล้วทำไมจึงกล้าทำลายหลักธรรมวินัยนี่พ่อจะพูดอย่างนี้เลยนะลูกนั่นพูดให้ลูกหลานฟังเป็นไปไม่ได้ถ้าใครเคารพนี่จะทำลายหลักธรรมวินัยฆ่าพ่อตัวเองเป็นไปไม่ได้ไม่มีใครสามารถจะยุแยงตะแคงรั่วให้เรานอกลู่นอกทางได้ถ้าเราเป็นอาจารย์ศรัทธาที่สมบูรณ์บริบูรณ์ศรัทธาที่กะนะลูกนะลูกต้องเข้าใจนะลูกนะไม่มีใครเกินนะลูกนะเพราะเมื่อจิตมันดิ่งแล้วมันก็ถึงใจถึงธรรมทันทีจะไปบอกว่าคนนี้จะทำอย่างนี้อนุโลมอนุเละนั่นไม่มีทางพอกล้าท้าเลยพวกนั้นเป็นเปรตเป็นผีนี่เป็นพระเหลืองรามภาษาก็ตามมีคนดูแลปกป้องรักษาเข้าไปทำบุญมากก็ตามยังมีเปรตเป็นผีในเพศของพระเหลืองเท่าเก่ามันเป็นโจรปล้นศาสนาเพราะความเคารพในศาสนาของตัวเองไม่มีเห็นไหมเนี่ยภิกษุโกสัมพีลูกก็ต้องเข้าใจด้วยเมื่อมันไม่มีความเคารพมันก็เป็นอย่างนั้นแต่เมื่อมีความเคารพแล้วจิตมันจึงจะปรับสภาพได้จนสามารถที่จะส่งมรรคส่งผลหมอบพ่อจะด่าพ่อจะดุก็หมอบอยู่อย่างนั้นนั่นแหละมันถึงที่ถึงใจของมันเป็นอย่างนั้นฟังธรรมมันฟังไม่ถึงใจมันก็เท่าเก่ามันนั่นแหละมันไม่สามารถที่จะส่งมรรคส่งผลได้ในแล้วผลพระนิพพานหมดแล้วมันผมนิพพานหมดแล้วเรียนหาวิมานอะไรเรียนหาเปรตหาผีในใจหรือเรียนเป็นสิบพระเทวทัตหรือพ่อก็จะถามเหมือนกันปฏิบัติให้มันถึงที่ก่อนที่ดูก็ค่อยมาคุยกันนี่ปฏิบัติไม่ถึงก็เรียนไปนั่นในพุทธธรรมนายว่าพระอรหันต์หมดแล้วในพระไตรปิฎกหมดแล้วจะไปค้านพระไตรปิฎกทำไมเนี่ยก็ไม่ได้ค้านต่างพระสูตรที่นั่นต่างพระสูตรที่อย่าเชื่อหรืออ้างตำราเตและพระสูตรเข้ากันไหมล่ะเราก็เอาพระสูตรที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสแก่พระอานนท์ที่นั่นแล้วเราก็เอาพุทธโอวาทก่อนปรินิพพานที่ยัดเข้าสู่จิตสู่ใจของเปรตของผีให้เปรตให้ผีมันวิ่งหนีบ้างที่พระเรานั่นอุบาสกอุบาสิกาเราเนี่ยไม่ใช่ว่าแหวกันเข้ามาเนี่ยดูแล้วมันน่าเกลียดนะลูกนี่พ่อพูดตรงๆนะแล้วจะเอาสิ่งที่เร็วๆซามทำไมเอาออกอะพระเมาเหล้าเนี่ยออกดีนักนะลูกพระเล่นศีกานี่ออกดีนะและคุณงามความดีล่ะพระทรงมรรคทรงผลล่ะทำไมจึงไม่เอาออกให้มันกระเทือนเลื่อนด้านให้มันโลกธาตุวันไหวนู่นนั่นมีกระเทือนเลื่อนด้านก็มีแต่พระเล่นศีกาพระเมาเหล้าโอ้พระโกงเงินพระเอาเงินทอนครูบาอาจารย์พระผู้หลักผู้ใหญ่หลงโลกหลงทางออกดีนะครับลูกนั่นก็เทือนเลื่อนลั่นนั่นในโลกต่างๆในโลกต่างๆที่เป็นเขาเรียกว่าพวกโลกอินเทอร์เน็ตเขาที่ก็แชร์กันสนั่นไอ้ที่เหลวๆลูกนะทำไมจึงไม่แชร์พระทรงมรรคทรงผลล่ะวันนั้นโลกธาตุวันไหวของพระรูปนั้นวันนี้โลกธาตุวันไหวของพระรูปนี้นั่น3 เดือนโลกธาตุ3 เดือนโลกธาตุวันไหวสิ้นกิเลสสิ้นภพสิ้นชาติเป็นพระอรหันต์พระรูปนี้ทำไมจะไม่ออกไปพ่อก็จะถามเหมือนกันเนี่ยพอเราเอาธรรมะขั้นสูงสุดออกก็บอกว่าเราอวดอุตริมนุสธรรมยากเรียนยากดังเบสผีไหมผู้พูดนั่นเราจะพูดอย่างนี้ลูกนั่นมันก็เทือนใจเราไม่ใช่เลยหรอกกันไม่มีลูกที่ดีเลยพ่อแม่ครูทำไมจึงไม่เอาตัวนี้ออกไปประกาศให้ครอบให้มันกระเทือนเลื่อนลั่นครอบ3 ในโลกธาตุว่าพระรูปนั้นรูปนี้นั่นทรงมรรคทรงผลแล้วนั่นโลกธาตุวันไหววันนั้นนี่สักขีพยานนั่นอย่างนี้นี่สมควรที่จะมากราบไหว้บูชาและรักษาว่าซึ่งทำถึงไปไหนด้านรูปนี้เอาไปสิลูกนั่นอันนี้ที่ไหนได้ก็เทือนใจเราไม่ใช่เลยบอก
ยังเป็นลูกที่ดีพ่อยังไม่เห็นเห็นไหมล่ะอุบาสกอุบาสิกาเขายังมีดีกว่าก็แสดงว่าพระเรานี่ไม่มีความเคารพเทิดทูนในศาสนาลูกฟังให้มันดีลูกนะถ้ามีความเคารพเทิดทูนนี่เวลาเขากราบเราปั๊บระลึกถึงพ่อปั๊บเลยเหมือนกับเขากราบพ่อเราก็ไม่ได้กราบเรานั่นเอาตัวนั้นเป็นเครื่องวัดเลยหรือก็กราบหลวงปู่เขากราบหลวงปู่นู่นกราบพระพุทธธรรมพระสงฆ์นู่นกราบพ่อผู้เลื่อนในไตรโลกธาตุคือพระพุทธเจ้านู่นเราไม่มีดีอะไรมีแต่พ่อเราดีมีดีนั่นเคยเป็นบ้างไหมพระเรานั่นพ่อแม่ครูนั่นโอ้ยเขามากราบมาไหว้นั่นตัวเองเด่นตัวเองเลือดเพียงคนเดียวงั้นเลยแล้วมันก็จมที่ศาสนานะมันจะเหมือนพระในสมัยพุทธกาลหรือในสมัยพุทธกาลนั่นที่ว่าตายแล้วเป็นตกมหาเวจีนรกแล้วมาเกิดเป็นปลาทองคำนั่นแหละเป็นปลาแล้วเกศเป็นสีทองนั่นแต่ว่าเวลาพระงาบทีปากเน่าปากเหม็น70 ล้านคนในกรุงสาวัตถีได้กลิ่นเหม็นของปากจากปากปลาตัวนี้ทั้งหมดลูกลองคิดดูดิเลวชามตับตาหยาบโดนไหมนี่พ่อพูดให้ลูกให้หลานฟังอย่างนั้นจะไม่ให้มันเผ็ดร้อนมันก็โอ้ยมันก็เหมือนกับเรานี่ไม่ใช่ลูกที่ดีนะลูกเนี่ยคือเราเอาชีวิตแรกแล้วไงเราไม่ได้ไปแข่งกับใครใดๆในโลกธาตุเราอยากจะเห็นพ่อแม่ครูผู้เลื่อนผู้ประเสริฐออกมาอยากจะเห็นหมู่คณะออกมาสู้เพื่อรักษาหลักธรรมหลักวินัยร่วมกันไม่ใช่ว่าจะงุบงับเฉยเห็นไหมก็มาชัดพ่อนั่นผู้เพิ่นรู้เพิ่นไม่พูดหรอกเมื่อวานนี้พอก็ชัดกลุ่มของนั้นที่มาเนี่ยพูดให้ฟังแล้วก็ชัดแหลกอะไรตัวนี้นั่นเห็นไหมเคยได้ยินไม่ได้ยินเจ้าค่ะไปไหนก็อย่างนี้แหละผู้ไม่ผู้เพิ่นรู้เพิ่นไม่พูดหรอกเพิ่นนิ่งเพิ่นเฉยมีแต่ผู้ไม่รู้นั่นแหละอยากแสดงอยากเด่นอยากดังนั่นเห็นมันรู้โอ้ศาสดาเราไม่ใช่ศาสดาใบ้นะมึงปู่พูดอย่างนี้เมื่อวานนี้ศาสดาเราไม่ใช่ไม่ศาสดาใบ้ไม่ใช่ศาสดาบ้าศาสดาเราเป็นผู้เลื่อนในไตรโลกธาตุนั่น84,000 กันนี่คือศาสดาเราเอาออกมาสั่งสอนเทศตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเทศตั้งแต่เย็นจนถึงนู่นรุ่งเช้านู่นแต่แล้วแทบทุกวันและเวลาไหนที่พระองค์ทรงพักผ่อนแทบจะไม่มีนั่นก็ดูสิในการสั่งสอนสัตว์โลกนั่นของที่พระพุทธเจ้าตั้งแต่เย็นตั้งแต่เช้าอะไรบ้างช่วงเที่ยงอะไรบ้างช่วงบ่ายอะไรบ้างช่วงกลางคืนอะไรบ้างใช่ไหมล่ะช่วงเที่ยงคืนช่วงค่ำคืนและก็ช่วงเช้าและช่วงเวลาไหนที่พระพุทธเจ้าไม่ได้เทศล่ะนี่ผู้รู้เหรอนี่ผู้อะไรไม่ใช่ผู้รู้เหรอนั่นเดี๋ยวบอกว่าผู้รู้ผู้เพิ่นรู้เพิ่นไม่พูดหรอกว่างี้ลูกลองคิดดูสิลูกแล้วมันก็เทือนใจพวกเราจะพูดไหมล่ะยังก็พากันเป็นใบ้หมดซะที่นั่นพอก็ตัดสรุปแล้วก็เป็นใบ้หมดยังไงก็ไปกราบคนใบ้นั้นเป็นสิ้นเรื่องสิ้นราวคนใบ้ก็คือพระอรหันต์นั่นก็สิ้นเรื่องสิ้นราวที่ถ้าพูดอย่างนี้ครูบาอาจารย์พูดกันมาต่อกันมาด้วยไม่ต้องการให้ลูกศิษย์ลูกหานั้นเป็นผู้ที่นอกลู่นอกทางนอกธรรมนอกวินัยอยากให้ลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นศิษย์พระถาคตเจ้าอยู่ในธรรมอยู่ในวินัยแล้วก็พูดธรรมชั้นสูงสุดให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังว่าผู้รู้เพิ่นไม่พูดหรอกเพิ่นไม่แสดงใช่ผู้รู้คือจิตอรหันต์ตัวนั้นมันพูดไม่เป็นหรือจะเอาอะไรมาแสดงล่ะแต่ว่าขันนี้ยังอยู่นั่นปากมันก็พูดได้นี่ปากก็มาพูดนี่หูก็เอามาได้ยินนี่ได้ยินเสียงนี่จมูกก็มาหายใจรับกลิ่นนี่หรือจะว่าอะไรอีกนั่นใช่ผู้รู้ท่านไม่พูดถูกต้องที่สุดก็เพราะว่าจิตอรหันต์ผู้รู้ตัวนั้นตายไม่เป็นพูดไม่เป็นเพราะไม่มีสมมุติที่จะพูดฟังให้ไปถึงใจบ้างดีนะยังไม่ถึงจุดนั้นแล้วจะพากันแหวกันเข้ามาแหวกันเข้ามาพ่อก็เลยพูดให้เราลูกศิษย์ลูกหาฟังเมื่อวานนี่แหละก็พูดแล้วนี่แหละก็ผู้รู้ครูบาอาจารย์พูดว่าผู้รู้ไม่พูดผู้รู้ตัวนี้คืออะไรรู้ไหมนะถ้ายังไม่ถึงธรรมมันจะถึงใจได้ยังไงถ้ายังไม่ถึงใจมันจะถึงธรรมได้ยังไงมันก็สิ้นสมมุติแล้วก็เหลือแต่ผู้รู้ผู้รู้ตัวนั้นคำว่าพูดว่าผู้รู้มันก็เป็นสมมุติเท่าเก่ามันตัวนั้นมันพูดไม่ได้อีกคือจิตอรหันต์พูดไม่ได้นี่ไม่มีเพศหญิงไม่มีเพศชายไม่มีปากที่จะพูดมีแต่ความรู้สึกผุดผ่องอยู่นั่นนะไม่เข้าใจแล้วเอาตอนนี้มาว่ากันต่อกันมาเป็นประเพณีต่อกันมาที่พระเจ้าว่าอย่าเชื่อในอ้างประเพณีนั่นเข้าใจให้มันถึงใจลูกนั่นฟังไม่ถึงใจมันก็ไม่ได้ทำนะลูกนั่นเวลาที่ลูกติดลูกหาเวลาที่กลุ่มนั้นเราบาตุใจกาจุดนั้นมากลับมาว่ามันจึงฟังชนิดที่เผ็ดร้อนที่เผ็ดร้อนที่สุดนะลูกนั่นเห็นเมื่อวานนี้นะเราก็ไม่ทราบว่ามันไปถึงขนาดนั้นดึงไว้มันก็ไม่อยู่รั้งไว้ก็ไม่อยู่คนผู้เฒ่า90 ปีมันถึงใจจนโอ้ย
เช็ดน้ำตาเลยแกนี่นะหรือว่าเพิ่งได้อัดฟังธรรมเพิ่งรู้ว่าอะไรเป็นอะไรวันนี้ดีมันว่าเกือบตายก่อนดูที่ลูกน่าสงสารอุบาสกอุบาสิกาเราไหมถ้าไม่เห็นหลวงปู่ก็คงตายฟรีอุบาสกอุบาสิกาพูดอย่างนั้นนะลูกนี่พ่อพูดให้ฟังถ้าไม่เห็นหลวงปู่คงตายฟรีเป็นบุญของลูกที่ได้เจอหลวงปู่จะได้ปรับสภาพใหม่กับเนื้อกับตัวใหม่รู้การที่สมควรเรียกว่ากาลเทศะลูกไม่ทราบเลยลูกไม่ทราบเลยจนแกร้องไห้นั่นเห็นไหมลูกนั่นคิดว่าตัวเองทำได้บุญได้กุศลเลิศประเสริฐที่สุดเป็นกันมาแบบนี้แล้วพ่อแม่ครูล่ะผู้ที่รู้แจ้งแทงตลอดในธรรมล่ะถ้าจะปล่อยให้อุบาสกอุบาสิกาเป็นแบบนี้ไม่มีความเมตตาเฉลิมพ่อนึกตึกต่อของพ่อนะลูกนะสงสารไม่ใช่อะไรหรอกหรือความเมตตาแตกต่างกันก็ยกไว้เหนือก้อนเหนือกระหม่อมตามขวัญนะพ่อแม่ครูนี้ไม่ได้ประมาทพ่อแม่ครูแต่อยากให้พ่อแม่ครูหมู่คณะครูบาอาจารย์ออกมาเอาธรรมเอาวินัยออกมาวัดกันเลยนี่ศาสนาจะได้เจริญบ้างอย่างนี้ไม่ค่อยมีเห็นครูบาอาจารย์กี่รูปล่ะใช่ไหมรูปนั้นที่เราเห็นเมื่อหลวงตามหาบอกเข้าสู่พระนิพพานแล้วเงียบไปเลยไม่ได้เอาธรรมเอาวินัยออกมาเปี้ยงเหมือนหลวงตามหาบอกเลยไอ้เรามันก็เป็นลูกที่ดีใช่ไหมล่ะก็อยากจะเห็นพ่อแม่ครูประเภทนั้นแล้วก็จะเข้าไปกราบไปไหว้เตื้อตูนไว้เหนือเก้าเหนือกระหม่อมจอมขวัญไม่ใช่อะไรหรอกเป็นคนจริงเป็นผู้ผู้กล้าผู้อาจผู้หารผู้สู้เป็นสู้ตายเพื่อพ่อคือพระพุทธเจ้านั่นลูกเอาตอนนั้นเป็นเครื่องวัดนั่นเวลาที่มีภาพที่เร็วๆตามนี้เอาออกไปทางนั้นนะลูกมันเป็นกระเทือนใหญ่ลูกไม่ใช่อะไรหรอกแล้วพระผู้ทรงมรรคทรงผลก็หากมีแต่ทำไมพ่อแม่ครูจึงพากันปิดกั้นกันนั่นเห็นไหมที่เข้ามาว่าเรานั่นนะพระฝ่ายปกครองไม่ชอบเห็นไหมลูกครูบาอาจารย์มาสั้นเราอย่าทำแบบนี้อีกนะอย่าเทศแบบนี้อีกนะอย่าเอาบริขารออกไปแสดงอีกนะอย่าไปเป็นระเบียบอีกนะพระผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ชอบพระฝ่ายปกครองไม่ชอบยกไว้เหนือก็เหนือกระหม่อมปกครองเปรตปกครองผีหรือไงไม่ได้ปกครองรักษาลูกหลานหรือทำหรือวินัยหรือไงเพราะก็จะถามพ่อแม่ครูทำวินัยมีอยู่นะลูกนะว่าผู้ใหญ่ไม่ชอบเนี่ยก็มาสั้นเราห้ามทุกอย่างห้ามไปเป็นระเบียบห้ามเอาบริขารออกแสดงสิทธิพระเทวทัตหรือสิทธิพระพุทธเจ้าพอเอาความจริงพูดนะลูกนะพ่อไม่แคร์ใครนะถ้าเป็นพ่อแม่ครูจริงเป็นสิทธิพระพุทธเจ้าจริงต้องเทิดทูนทำวินัยไว้เหนือเก้าเหนือกระหม่อมเห็นลูกหลานตะเกียกตะกายขวัญขวายรักษาหลักธรรมหลักวินัยต้องยื่นมือเข้ามาช่วยหาทางช่วยลูกช่วยหลานนี่คือพ่อแม่ครูแท้นี่คือสิทธิพระตถาคตเจ้าแท้พอมีบ้างไหมพ่อไม่ได้ว่าเอาเรื่องเก่ามาเล่านะลูกนะพ่อพูดให้ฟังและก็พูดเรื่อยถ้าลูกไม่รวมตัวกันแล้วใครจะสามารถที่จะรักษาหลักธรรมหลักวินัยไว้ได้ก็เห็นทั่วโลกดินแดนเป็นอย่างนี้พูดไปก็สักแต่ว่าพูดนะลูกนั้นไม่มีใครเขาฟังเราหรอกเพราะมีแต่สิทธิพระเทวทัตมีแต่สิทธิเปรตสิทธิผีสิทธินรกมหาเวจีส่วนมากนั่นเป็นอย่างนี้สิทธิพระพุทธเจ้ามีน้อยไงผู้ที่ฟังเรายกไว้เหนือเก้าเหนือกระหม่อมนะพ่อแม่ครูที่ทรงมรรคทรงผลที่สิ้นอาสวะอันนี้พูดเฉพาะสิทธิพระเทวทัตไม่ได้พูดถึงสิทธิพระพุทธเจ้าที่มาทำลายล้างโคตรล้างเผ่าพันธุ์กันนี่พูดถึงว่าสิทธิพระเทวทัตมีมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆแล้วศาสนาจะเจริญได้ยังไงประเทศชาติบ้านเมืองจะเจริญได้ยังไงถ้าความคิดของพระแค่นี้ไม่ได้คิดเพื่อรักษาหลักธรรมหลักวินัยเลยคิดแต่ใส่พุงเปรตพุงผีของตัวเองน่าเกลียดนะลูกนะเอาแล้วแต่ละพูดให้ลูกให้หลานฟังนิดๆหน่อยๆไม่ต้องเอามากเอาแค่นี้ก็คือพอเอาสาธุสลูกสาธุเลิกสลูกไป